สวัสดีตอนเช้าวันพฤหัสวันที่24ครับพี่น้องมื้อนี้ผมมาตามเอาหมายเสียงไงครับหมายนี้ผมเคยมาใส่รอบหนึ่งแล้วตบหลุดครับผมมื้อนี้มาแก้มือใหม่สิเป็นจังไดรับชมได้เลยครับ